축포가 오릅니다. 지하의 종소리가 울리는 평양의 하늘가를 물들이며 이르는 이조선의 강대한 힘을 탄생시키신 เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2561 คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือเรียกเสียงฮือฮาจากนานาชาติหลังจากกล่าวสุนทรพจน์ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ KRT ซึ่งเป็นภาพที่เห็นได้ไม่บ่อยนัก 미국은 결코 나와 우리 국가를 상대로 전쟁을 걸어오지 못합니다. ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือประกาศเตือนสหรัฐหากคิดจะก่อสงครามกับเกาหลีเหนือเนื่องจากขีปนาวุธข้ามทวีปสามารถโจมตีแผ่นดินสหรัฐได้ทั้งประเทศและปุ่มสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์ก็อยู่บนโต๊ะทำงานของเขาแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดสงครามน้ำลายต้อนรับปีใหม่หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐทวิตข้อความในเชิงเย้ยหยันผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่ามีปุ่มสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าและทรงอานุภาพมากกว่าที่ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือมีอยู่ท่าทีหุนหันพลันแล่นและปราศจากความแยบยลของผู้นำสหรัฐอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การเจรจาเพื่อสร้างสันติภาพระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นทรัมป์ใช้ความเป็นตัวเองสูงนะครับให้ความเป็นตัวเองสูงเพราะฉะนั้นการตอบโต้คิมจองอึนของเขาเนี่ยก็เลยออกมารูปแบบนี้ข้อแง่โฉงฉางมีความฉับฉวยมีการใช้วาจาโวหารที่มันไม่นิ่งไม่เนียนไม่แยบยลนะฮะแล้วก็ทำให้ความขัดแย้งอันเนี้ยมันยิ่งร้อนยิ่งระอุเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าวาจาที่ทรัมป์ใช้ In these first days of 2018 nowhereขณะที่นิกกี้เฮลี่ผู้แทนถาวรสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติระบุสหรัฐได้รับรายงานว่าเกาหลีเหนือเตรียมยิงทดสอบขีปนาวุธอีกครั้งและเตือนให้องค์การสหประชาชาติเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับรัฐบาลสหรัฐและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือยังเป็นภัยคุกคามความมั่นคงอย่างต่อเนื่องจนถึงปีนี้แต่ในทางกลับกันคิมจองอึนกลับมีท่าทีประนีประนอมต่อเกาหลีใต้มากขึ้นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือกล่าวในสุนทรพจน์ว่าปีนี้เป็นปีที่มีความสำคัญต่อเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ทั้งสองประเทศจึงควรที่จะฟื้นความสัมพันธ์เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติขณะที่ประธานาธิบดีมุนแจอินผู้นำเกาหลีใต้เตรียมจัดการหารือระดับสูงของเจ้าหน้าที่จากทั้งสองประเทศในวันที่ 9 มกราคมนี้เกี่ยวกับกรณีที่เกาหลีเหนือจะส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวนอกจากนี้ยังทิ้งท้ายด้วยว่าโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนืออาจจะเป็นฉากหลังของการเจรจาในครั้งนี้เนื่องจากการฟื้นฟูความสัมพันธ์ต้องทำควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาอาวุธนิวเคลียร์การหารือระหว่าง2เกาหลีในวันที่ 9 มกราคมนี้ถือเป็นการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูงครั้งแรกในรอบกว่า2ปีหลังจากการหารือครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาคมปี 2558ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงแสดงความยินดีกับพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสในการผลักดันแนวนโยบายในการปลดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีต่อไปในอนาคตข่าวน่ายินดียังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อประธานคณะกรรมาการรวมชาติเกาหลีอย่างสันติประกาศว่าผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือได้สั่งการให้เปิดช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเกาหลีใต้ที่หมู่บ้านปันมุนจอมอีกครั้งหลังจากปิดช่องทางการสื่อสารไปร่วม1 ปีหากมองในแง่เกมการเมืองแล้วการประนีประนอมระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ส่งผลดีกับทั้ง2 ฝ่ายเนื่องจากรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวให้ผ่านไปอย่างราบรื่นการที่เกาหลีเหนือส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันเป็นการรับประกันในระดับหนึ่งว่าเกาหลีเหนือจะไม่ทดสอบยิงขีปนาวุธในช่วงการแข่งขันกีฬาจนสร้างความปั่นป่วนกระทบต่อความเชื่อมั่นเนื่องจากมีนักกีฬาจากกว่า 90 ประเทศเข้าร่วมขณะเดียวกันนักวิเคราะห์และนักการทูตบางส่วนมองว่าเกาหลีเหนืออาจฉวยโอกาสในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวมาเป็นหมากต่อรองให้เกาหลีใต้ยุติการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐซึ่งหากมีการพูดถึงข้อเสนอที่ว่านี้ขึ้นมาจริงๆบนโต๊ะเจรจาสัปดาห์หน้าก็อาจจะทำให้เกาหลีใต้ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปก็คือผลการหารือในวันที่ 9 มกราคมนี้ว่าจะลงเอยไปในทิศทางใดพงศธร สุขพงศ์ข่าวเจาะยอดโลกไทย PBS รายงาน